สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด1268โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2568 มีรายงานว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้โดยสารเครื่องบินส่วนตัวออกจากสนามบินดอนเมืองโดยระบุว่าเดินทางไปประเทศสิงคโปร์เพื่อไปพบแพทย์อย่างไรก็ตามภายหลังพบว่าเครื่องบินได้เปลี่ยนเส้นทางมุ่งหน้าไปยังเมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต่อมานายทักษิณได้โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X ยืนยันว่าจะเดินทางกลับประเทศไทยภายในวันที่ 8 กันยายน 2568 เพื่อไปยังศาลฎีกาด้วยตนเองในวันที่ 9 กันยายนนี้ล่าสุดเมื่อเวลา 6:54 นาทีของวันนี้ 8 กันยายน 2568 ข้อมูลจากเว็บไซต์ Flight Radar 24 ระบุว่าเครื่องบิน Global 7,500 ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันกับเครื่องบินส่วนตัวของนายทักษิณได้เคลื่อนตัวเข้าสู่น่านฟ้าของประเทศสิงคโปร์ก่อนหน้านี้เมื่อเวลา 23:45 นาทีของวันที่ 7 กันยายนเครื่องบินลำดังกล่าวได้ออกจากท่าอากาศยานนานาชาติอัลมักตูมเมืองดูไบจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันจุดหมายปลายทางสุดท้ายได้แน่ชัดแต่มีการคาดการณ์ว่านายทักษิณจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในช่วงเย็นของวันนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกาด้านนายวิทยเยนมุตตมระโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า 2:04 นาทีเวลาประเทศไทยเครื่องกำลังเริ่มต้นผ่านน่านฟ้าอินเดียเดินทางออกจากดูไบมุ่งหน้าทิศตะวันออกเฉียงใต้ซ่อนแผนการเดินทางปิดบังจุดหมายดูจากเส้นทางถ้าไม่ใช่สิงคโปร์จริงๆอีกไม่กี่ชั่วโมงคงร่อนลงแล้วหากเป็นจุดเด่นเล่นสร้างข่าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้สุดท้ายจะมากรุงเทพหรือเปล่าจะกลับหรือไม่ก็คาดกันไปแต่ความเห็นผมไม่อยากให้กลับครับแม้จะเป็นการมารับโทษตามกระบวนการยุติธรรมที่ควรจะเป็นก็ตามแต่คนอย่างเขากลับมาก็มีแต่จะสร้างความวุ่นวายไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับประเทศนี้ไปแล้วไปรับอย่ากลับมา